ชั่วโมงที่ 21 นะครับตอนนี้เราก็จะมาเรียนนะฮะการเชื่อมเสียงแบบที่3นะฮะกฎของการเชื่อมเสียงแบบที่3นะครับก็มีอยู่ว่าถ้าคำหน้าลงท้ายด้วยเสียงเจเดหรือ z นะครับและคำหลังขึ้นต้นด้วยเสียงเยนะฮะก็คือเสียงเยนะฮะเหมือนยอยักษ์อย่างนั้นนะครับถ้ากรณีนี้นะครับจะแบ่งเป็น4แบบนะครับคือแบบที่1นะครับถ้าคำหน้าลงท้ายด้วยเสียงเจและคำหลังขึ้นต้นด้วยเสียงเยนะครับเราจะเปลี่ยนเสียงเยเป็นเสียงชไปเลยนะฮะ ch นะครับชเช่นนะฮะ Can't you see Can't you see Don't you sleep Don't you sleep นะครับสังเกตว่านะฮะเราไม่อ่านตัว y เลยฮะเราเปลี่ยน y ไปเลยเป็นเหมือนสะกด ch เป็นเสียง ch ไปเลยนะครับอย่างที่2ก็คือถ้าคำหน้าลงท้ายด้วยเสียง the นะครับแล้วก็คำหลังเนี่ยขึ้นต้นด้วยเสียงเยนะครับเราจะออกเสียงเยเป็นเสียงเชื่อนะฮะลองดูตัวอย่างนะครับ Did you go Did you go Would you come Would you come นะฮะก็เปลี่ยนเสียง y เป็นเหมือนเสียงเยก็คือลักษณะของตัว j นะครับแบบที่3นะฮะถ้าคำหน้าลงท้ายด้วยเสียงนะครับและคำหลังขึ้นต้นด้วยเสียงเยนะฮะเราจะออกเสียงเยเป็น sh นะครับ sh นะครับ She hits you She hits you He kicks you He kicks you นะครับสุดท้ายนะฮะถ้าคำหน้าลงท้ายด้วยเสียง z นะครับและคำหลังขึ้นต้นด้วยเสียงเยนะฮะเราจะออกเสียงเยเปลี่ยนเป็นเสียงเยนะครับตรงนี้ก็หมายความว่าเยตรงนี้ก็คือ zh นะฮะที่เราเรียนไปแล้วก็คือชอช้างเสียงคล้ายๆเสียงชอช้างเยแล้วกดเสียงต่ำๆนะฮะสั่นๆเยนะฮะลองดูนะครับ How's your hand How's your hand How's your mom How's your mom นะครับสังเกตเมื่อกี้ how สะกด h o w apostrophe s แล้วมันลงท้ายด้วยเสียง z ยังไงจริงๆลงท้ายด้วยเสียง z นะครับเพราะว่าอย่างที่เคยเรียนไปนะครับว่าตัว s ลงท้ายเนี่ยมันเปลี่ยนเสียงเป็นตัวอื่นได้เป็นเสียง z ได้นะฮะเพราะฉะนั้นในคำนี้ตัว s นะฮะเป็นเสียง z นะครับคราวนี้ลองมาฝึกผสมกันดูนะครับ Don't you run Don't you run Did you eat Did you eat She likes you She likes you She loves you She loves you นะครับก็จบนะฮะชั่วโมงที่ 21นะครับ